สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้มาชวนทำเมนูง่ายๆกันเลยค่ะกับเฉาก๊วยหนุ่มอัลมอนด์รวมไปถึงวิธีทำเฉาก๊วยกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเราจะใช้นะคะผงเฉาก๊วยตาติ่งฟงนะคะ100 กรัมค่ะหลังจากนั้นนะคะเอาไปละลายกับน้ำจำนวน200 กรัมค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเหนียวหนืดในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นเราไปตั้งน้ำต้มเฉาก๊วยกันค่ะเราจะใช้น้ำประมาณ1 ลิตรนะคะเอาผงเฉาก๊วยที่คนไว้เมื่อกี้นะคะใส่ลงไปค่ะต้มนะคะด้วยไฟเบาๆเลยค่ะต้มไปเรื่อยๆแล้วก็หมั่นคนตลอดเวลานะคะขั้นตอนนี้สำคัญมากๆค่ะจนเฉาก๊วยนะคะข้นในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นเราเอาไปเทนะคะในกล่องนะคะซึ่งกล่องนี้ควรเป็นกล่องทนร้อนนะคะเทให้เฉาก๊วยเซตตัวนะคะใช้เวลาประมาณ30 นาทีนะคะหลังจากเฉาก๊วยเซตตัวแล้วจะได้ลักษณะอย่างนี้เราก็ตัดกันนะคะเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเราจะใช้น้ำแข็งนะคะตามด้วยนมอัลมอนด์ค่ะใส่ลงไปในน้ำแข็งเลยจ้าและเอาเฉาก๊วยนะคะที่ทำไว้เมื่อกี้นะคะใส่ลงไปค่ะเสิร์ฟคู่กับน้ำเชื่อมห่อหั่งกล้วยเลยนะคะวิธีทำนะคะน้ำเชื่อมห่อหั่งกล้วยอยู่ใต้คลิปนี้ค่ะก็ไปลองไปทำกันดูนะคะสำหรับเมนูนะคะเฉาก๊วยหนุ่มอัลมอนด์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ